สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกครั้งนะครับกับผมเอ็กธนันเจสนบัวครับวันนี้ก็กลับมาคุยกับเพื่อนๆต่อนะครับกับเรื่อง Airbnb Talks ซึ่งหัวข้อที่ผมอยากจะคุยกับวันนี้ก็คือเรื่อง House Manual หรือว่ากฎระเบียบต่างๆของบ้านครับ House Rule ถามว่าทำไมกฎระเบียบต่างๆพวกนี้ถึงสำคัญทั้งๆที่หลายๆอย่างเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ common sense ที่แขกเขาจะมาอยู่บ้านเราเขาก็ควรจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเขาต้องทำตัวยังไงเวลามาอยู่บ้านคนอื่นแต่ว่ากฎต่างๆเหล่านี้เนี่ยสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดมีการแหกกฎขึ้นอย่างเช่นสูบบุหรี่หรือวางของไว้หน้าห้องอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีการเขียนระบุชัดเจนเอาไว้เนี่ย Airbnb เขาอาจจะปฏิเสธความรับผิดชอบได้ว่ากฎพวกนี้มันไม่บอกอย่างชัดเจนก่อนที่แขกจะเข้าเขาก็เลยไม่รู้ทำให้ถ้าเกิดมีการผิดกฎอะไรต่างๆขึ้นเขาไม่สามารถช่วยเรารับผิดชอบตรงนี้ได้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมกฎระเบียบต่างๆเหล่านี้สำคัญมากที่เราจะต้องแจกแจงชี้แจงให้ชัดเจนก่อนที่เราจะรับแขกเข้ามาอยู่ใน Airbnb ของเราซึ่งกฎต่างๆที่ผมอยากจะมาคุยกับเพื่อนวันนี้ก็มี6กฎครับกฎที่1และสำคัญที่สุดก็คือเรื่องห้ามสูบบุหรี่ครับห้ามสูบบุหรี่แน่นอนอยู่แล้วครับไม่มีคอนโดไหนในประเทศไทยหรือในกรุงเทพที่อนุญาตให้แขกสามารถสูบบุหรี่ในห้องคอนโดได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยแขกเขาอาจจะไม่รู้เพราะว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเมืองไทยจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเขียนบอกไปให้ชัดเจนไม่ว่าจะเขียนอยู่ในตัวห้องเองซึ่งของผมเนี่ยในห้องของผมก็จะมีการปริ้นกฎระเบียบต่างๆอยู่ในห้องแล้วก็ใส่เป็นเหมือนกับเคลือบพลาสติกวางเอาไว้ในห้องให้แขกสามารถเห็นได้จากชัดเจนเลยว่ากฎมีอะไรบ้างและอันแรกที่อยู่เหนือสุดก็คือเรื่องห้ามสูบบุหรี่นี่แหละครับอย่างที่สองที่เราควรจะมีด้วยก็คือสติ๊กเกอร์ห้ามสูบบุหรี่ในห้องเผื่อถ้าเกิดแขกที่ไม่ค่อยชอบอ่านกฎอะไรพวกนี้เท่าไหร่อย่างน้อยเขาก็เห็นป้ายห้ามสูบบุหรี่เขาก็น่าจะเข้าใจว่าโอเคห้องนี้เราไม่ให้อนุญาตให้สูบบุหรี่แน่นอนอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องมีแน่ๆก็คือค่าปรับครับว่าถ้าเกิดมีการฝ่าฝืนสูบบุหรี่ในห้องโดยเฉพาะถ้าเกิดนิติจับได้อะไรต่างๆเขาจะต้องโดนปรับเท่าไหร่ค่าปรับอะไรต่างๆเนี่ยเท่าไหร่ยังไงซึ่งตัวนี้เราก็ควรจะเขียนให้ชัดเจนในกฎของห้องของเราด้วยเพื่อที่ถ้าเกิดมีการฝ่าฝืนถ้าเกิดนิติจับได้ขึ้นมาเราจะได้มีหลักฐานชัดเจนว่าเราบอกแล้วนะว่าสูบบุหรี่แล้วถ้าเกิดสูบบุหรี่เนี่ยมันจะมีค่าปรับอะไรยังไงเท่าไหร่ในเรื่องหลักฐานการสูบบุหรี่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆต้องมีแน่นอนก็คือหลักฐานอย่างเช่นก้นบุหรี่หรือขี้บุหรี่ในห้องหรือถ้าเกิดมีวิดีโอวงจรปิดที่นิติจับได้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องใช้ในการปรับผู้เช่าว่าโอเคเราไม่ใช่แค่บอกว่าเราได้กลิ่นแต่ว่ามันต้องมีรูปภาพหลักฐานชัดเจนที่เราถ่ายรูปเอาไว้ว่าเราเห็นขี้บุหรี่หรือว่าก้นบุหรี่ในห้องถ้าเราไม่มีหลักฐานพวกนี้เนี่ยก็เรียกว่าอาจจะยากนิดนึงสำหรับการปรับเรื่องสูบบุหรี่ครับซึ่งนั่นก็คือกฎข้อแรกที่เพื่อนๆจะต้องมีแน่นอนเรื่องเกี่ยวกับการห้ามสูบบุหรี่กฎข้อ2ครับที่ผมมีและค่อนข้างสำคัญก็คือห้ามใส่รองเท้าเข้ามาในห้องซึ่งคนไทยปกติรู้อยู่แล้วว่าเราจะไม่ชอบใส่รองเท้าเข้ามาเดินในห้องถูกต้องไหมครับแต่ฝรั่งบางทีเขาไม่รู้ซึ่งเขาก็เอารองเท้าใส่เดินจากข้างนอกเนี่ยใส่เข้ามาในห้องเลยแค่นั้นไม่พอบางคนอาจจะเอารองเท้าใส่ขึ้นมาเหยียบมาถึงเตียงนอนเลยด้วยซ้ำเอารองเท้าข้างนอกใส่เดินย่ำเข้ามาแล้วก็เข้ามากระโดดนอนบนเตียงเลยซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้ห้องสกปรกมากกว่าเดิมทำให้เตียงนอนสกปรกมากกว่าเดิมทำให้การทำความสะอาดเนี่ยยากขึ้นเพราะฉะนั้นกฎอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องเขียนบอกให้ลูกค้ารู้ว่าเราห้ามให้เขาเดินเราห้ามไม่ให้เขาใส่รองเท้าข้างนอกเข้ามาอีกอย่างนี้ที่เราทำได้ก็คือนอกจากเราห้ามแล้วเนี่ยเราก็อาจจะบอกเขาว่าเรามีรองเท้าแตะใส่ในบ้านให้เขานะเขาเข้ามาเขาสามารถหารองเท้าแตะใส่ในบ้านใส่ได้เพื่อที่เขาจะได้ไม่รู้สึกลำบากเกินไปที่จะต้องเดินเท้าเปล่าซึ่งฝรั่งเนี่ยบางทีเขาก็ไม่อยากจะเดินเท้าเปล่าในบ้านครับไม่เหมือนเมืองไทยเป็นคนละวัฒนธรรมกันเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องมีรองเท้าแตะเดินใส่ในบ้านให้เขาด้วยเพื่อที่เขาจะได้เข้ามาในห้องแล้วก็ถอดรองเท้าออกแล้วก็ใส่รองเท้าที่เราจะเตรียมไว้ให้อย่างถูกต้องแล้วก็สะอาดครับอย่างที่3เนี่ยที่ควรจะต้องมีก็คือห้ามทิ้งขยะลงไปในชักโครกซึ่งเรื่องพวกนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่มันก็ common sense เนาะแต่ว่าเราก็ควรจะเขียนบอกเขาให้ชัดเจนว่าเราห้ามไม่ให้เขาทิ้งขยะลงไปในชักโครกนะถ้าเกิดเราสามารถมีพิสูจน์ได้ว่าเขาทิ้งของขยะลงไปทำให้ส้วมอุดตันเราก็อาจจะชาร์จค่าที่จะต้องเรียกช่างขึ้นมาช่วยปั๊มเอาของอะไรต่างๆออกจากส้วม
นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องบอกเขาให้ชัดเจนเรื่องห้ามทิ้งขยะลงไปในสุขาต่อเนื่องมาจากเรื่องห้ามทิ้งขยะลงไปในสุขาก็คือเรื่องห้ามทิ้งเศษอาหารลงไปในอ่างล้างชามครับห้ามทิ้งเศษอาหารลงไปในอ่างล้างชามเพราะอะไรเพราะว่านั่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้อ่างล้างชามในห้องครัวของเราเนี่ยอุดตันได้และอาจจะส่งกลิ่นเหม็นขึ้นมาได้อีกนะฮะเป็นปัญหาเรื้อรังซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถช่วยเขาได้ในการมีกล่องถังขยะเกี่ยวกับของออร์แกนิกเกี่ยวกับพวกเศษอาหารเนี่ยแยกเข้าต่างหากเลยเราก็เขียนในเขาทรูว่าถ้าเกิดยูมีทิ้งเศษอาหารอะไรต่างๆเนี่ยทิ้งเข้าไปในกล่องนี้นะอย่าทิ้งลงไปในอ่างล้างจานในห้องครัวเพราะอาจจะทำให้อ่างล้างจานอุดตันได้นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่จำเป็นจะต้องมีส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราควรจะเขียนบอกเข้าไปใน house rule ว่าเขาเนี่ยจะปฏิบัติตามกฎของคอนโดอย่างเคร่งครัดเพราะว่าแต่ละคอนโดเขาก็อาจจะมีกฎต่างๆที่ไม่เหมือนกันแต่เราก็ควรจะเขียนคลุมๆไว้เลยว่ากฎของคอนโดเนี่ยมันปกติมันจะมีติดตามสถานที่ต่างๆของตึกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะบอกเขาให้ชัดเจนว่าถ้าเกิดเขาเห็นกฎที่โพสต์อยู่ในตามส่วนต่างๆของตึกเขาก็จะต้องปฏิบัติตามกฎให้ชัดเจนและถ้าเกิดกฎคอนโดอะไรต่างๆที่มันอาจจะมีเพิ่มเข้ามาที่สามารถแอดเข้าไปใน house rule ของเราได้อย่างเช่นที่ผมเห็นบ่อยๆก็คือห้ามวางรองเท้าขยะอะไรต่างๆหรือสิ่งของหน้าห้องนะครับเรื่องพวกนั้นเนี่ยเราก็ควรจะเขียนบอกเข้าไปใน house rule ด้วยเพื่อที่เขาจะได้รู้ไม่งั้นเขาอาจจะไม่รู้แล้วเขาก็อาจจะวางของวางรองเท้าอะไรต่างๆทิ้งไว้หน้าห้องหรือว่าต้องใส่ชุดว่ายน้ำอย่างสุภาพเรียบร้อยก่อนที่จะลงสระว่ายน้ำอะไรต่างๆซึ่งเรื่องอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราควรจะคอมมูนิเคตแล้วก็บอกแขกให้ชัดเจนก่อนที่เขาจะมาอยู่กับบ้านเราส่วนเรื่องสุดท้ายที่สำคัญมากแทบจะที่สุดเลยก็คือบอกเข้าไปในกฎของบ้านให้แขกรับรู้ว่าถ้าเกิดมีการทำผิดกฎของตึกขึ้นมาเนี่ยคนที่จะต้องจ่ายค่าปรับก็คือคนที่บุกกับเราอันนี้สำคัญมากครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะมากันหลายคนหรือบางทีคนจองอาจจะไม่ใช่คนที่มาอยู่จริงๆแต่ถ้าเกิดมันมีการผิดกฎขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ควรจะระบุให้ชัดเจนว่าเราจะชาร์จไอ้ค่าปรับอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปที่ใครถูกต้องไหมครับซึ่งคนที่ทำการบุ๊กมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบซึ่งก็เหมือนกับในนโยบายของ Airbnb เหมือนกันซึ่งถ้าเกิดมันมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยคนจองก็จะเป็นคนที่ Airbnb เขาจัดการเรียกเงินเก็บเงินเพื่อเอามาชดใช้ความเสียหายซึ่งตัวนี้ก็ควรจะเป็นกฎที่เราบอกให้แขกของเราเนี่ยรับรู้ชัดเจนนั่นก็เป็นสิ่งต่างๆ6อย่างที่ผมแนะนำมากๆว่าเพื่อนๆจะต้องมีอยู่ใน house rule house manual ก่อนที่แขกจะเข้ามาครับทีนี้ไอ้เรื่อง house rule ตรงนี้เนี่ยเราจะเขียนอยู่ตรงไหนผมแนะนำว่าเขียนไว้หลายๆที่หนึ่งก็คือใน message ครับก่อนที่แขกจะเข้าเราก็ควรจะส่ง message ให้กับแขกเกี่ยวกับเรื่อง house rule อะไรต่างๆเหล่านี้ว่าโอเคนี่คือ house rule ของเรานะเขาทำอะไรได้บ้างเขาทำอะไรไม่ได้บ้างเพื่อที่เขาจะได้อ่าน Airbnb เองก็มีโซนที่ให้เราสามารถเขียน house manual หรือว่า house rule ได้อยู่ใน section ของกฎของบ้านอะไรต่างๆซึ่งเราก็ควรจะเอากฎพวกนี้เข้าไปใส่ในนั้นด้วยซึ่งนี่ก็คือสิ่งต่างๆครับที่ผมแนะนำเพื่อนๆว่าเราควรจะต้องมีก่อนที่เราจะรับแขกเข้ามาเพื่อให้ถ้าเกิดมันมีอะไรผิดพลาดเสียหายเกิดขึ้นเราจะได้มีการชี้แจงได้อย่างชัดเจนระบุไว้แล้วอย่างชัดเจนว่าคุณทำผิดกฎข้อนี้นะอันนี้เรารับไม่ได้อันนี้เราปรับเท่าไหร่ยังไงหรือถ้าเกิดเราต้อง cancel reservation อย่างเช่นถ้าเกิดมีการแจ้งว่าลูกบ้านของเราสูบบุหรี่หรือเล่นยาเราก็สามารถไล่เขาออกได้ตามนั้นนี่ก็เป็นวิดีโอสั้นๆครับที่ผมอยากจะเอามาคุยกับเพื่อนๆวันนี้เรื่องเกี่ยวกับกฎระเบียบของบ้านที่เราควรจะต้องสื่อสารให้กับแขกให้เขาเข้าใจก่อนที่เขาจะเข้ามาถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Airbnb หรืออยากจะให้ผมดูแล Airbnb ให้เพื่อนๆเข้าไปในลิงก์ใน description ของวิดีโอนี้ของผมมีลิงก์ Calendly ให้เพื่อนๆสามารถจองเวลาเข้ามาคุยกันได้อยู่แล้วเพื่อนๆชอบวิดีโอแบบนี้ก็มาเป็นกำลังใจกันได้โดยการกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับวิดีโอนี้ด้วยครับส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอจบวิดีโอลงแค่นี้ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ